เธอยังรำไม่สวยเลย ไม่มีโอกาสได้ไปฟ้อนถวายพระธาตุหรอก หนูคงไม่ไหวแล้วล่ะค่ะอาจารย์ หนูเลิกเรียนนะคะ เลิกเลย